Nan Channel, where family fun happens. มาเรียนรู้เรื่องสระกันเถอะสระอูมาเร็วมาเรียนสระอูหนูเคยเห็นหรือเปล่าสระอูนั้นมีเสียงยาวอูเขียนได้ทันทีเริ่มเขียนพยัญชนะกันก่อนสระอูเขียนเหมือนขอไข่ตัวเล็กๆนิดไงวางอยู่ข้างล่างถ้ามีตัวสะกดเคยเขียนตามงออ่านว่างูปออ่านว่าปูฮอมออ้วนว่าหมูฮอนออ้วนว่าหนูสระอูมีตัวสะกดก็แสนง่ายจออูงออ่านว่าจูปออูนออ่านว่าปูนปอลออูก็อ่านว่าปูเริ่มเขียนพยัญชนะกันก่อนสระอูเขียนเหมือนขอไข่ตัวเล็กๆนิดไงวางอยู่ข้างล่างถ้ามีตัวสะกดเคยเขียนตามงออูอ่านว่ามูปออูอ่านว่าปูฮอมออูอ่านว่ามูฮอนออ่านว่านูสระอูมีตัวสะกดก็แสนง่ายจออูงออ่านว่าจุงปออูนออ่านว่าปูนปอลออูก็อ่านว่าปลูเริ่มเขียนพยัญชนะกันก่อนสระอูเขียนเหมือนขอไข่ตัวเล็กๆนี่ไงวางอยู่ข้างล่างถ้ามีตัวสะกดเคยเขียนตามลูกหมูวิ่งไล่หนูเห็นรูปปูอยู่ข้างหน้ามีงูสีงามตาเลื้อยผ่านหน้าฝูงนกอยู่มาย้ำกันอีกทีสระอูมีหรือไม่มีตัวสะกดก็เขียนเหมือนกันหมดเร็วรีบจดสระอูง่ายจังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ